สวัสดีครับคุณผู้ชมคลิปนี้ผมมีคติธรรมและข้อคิดสอนใจเรื่องของการสร้างบุญบารมีเพื่อให้ชีวิตของเรานั้นเจริญรุ่งเรืองว่าควรจะทำอย่างไรดีครูบาอาจารย์ท่านได้ให้ข้อคิดสอนใจไว้ว่าบุญนั้นเป็นมิตรแท้ที่คอยสนับสนุนให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตและสิ่งที่พึงปรารถนาทั้งในปัจจุบันและภพชาติในเบื้องหน้าเราจะสังเกตได้ว่าช่วงไหนที่เรามีบุญมากและบุญนั้นกำลังส่งผลในช่วงนั้นชีวิตของเราสิ่งที่ดีทั้งหลายรอบๆตัวเราจะหลั่งไหลเข้ามาหาอย่างไม่ขาดสายทำให้ชีวิตของเรามีแต่ความสุขมีความสดชื่นและเบิกบานอย่างมากแต่เมื่อเวลาใดที่บุญของเราน้อยอ่อนกำลังลงหรือหมดบุญชีวิตในช่วงนั้นก็จะร่วงโรยอับเฉาสิ่งดีๆที่เคยมีก็จะพลัดพรากจากเราไปเหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าในตัวเรานั้นไม่มีกระแสบุญที่คอยดึงฉุดเอาไว้และยิ่งถ้าช่วงไหนบาปกำลังส่งผลอย่างหนักชีวิตของเราในช่วงนั้นก็จะพบเจอแต่สิ่งเลวร้ายที่ตามมาจองหลางจองผลาญในชีวิตคลิปนี้ผมจึงเอาคติธรรมและข้อคิดสอนใจของครูบาอาจารย์มาให้รับชมเพื่อจะเป็นประโยชน์และเป็นข้อคิดให้กับทุกท่านในการสร้างบุญบารมีให้กับตัวเองเพื่อให้ชีวิตได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีและเจริญรุ่งเรืองครับการสร้างบุญบารมีที่ถูกต้องนั้นครูบาอาจารย์ท่านได้ให้ข้อคิดสอนใจไว้ว่าจะต้องมาจากการให้ทานการรักษาศีลและการเจริญภาวนาที่เป็นบันได3 ขั้นในการสร้างบุญบารมีให้กับตัวเองเราทุกคนทำบุญนั้นก็เพื่อให้สบายใจเพื่อให้มีความสุขเพื่อให้ใจมีกำลังที่จะประกอบกิจการต่างๆแบบไม่ติดขัดหรือเพื่อให้มีหลักในการดำเนินชีวิตที่เป็นสุขในชาติปัจจุบันและขณะเดียวกันบุญนั้นก็ยังเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดภาวะที่น่าบูชาเพราะคนที่ชอบทำบุญคนที่มีบุญอยู่ในใจนั้นก็มักจะเป็นคนที่น่าบูชาน่าเคารพยกย่องเพราะเป็นบุคคลที่มีคุณธรรมมีความดีอยู่ในตัวและแนวทางในการทำบุญซึ่งเป็นจุดมุ่งหมายในการทำบุญของเรานั้นเพื่อประโยชน์อันสูงสุดมีดังต่อไปนี้ครับ 1. เราทำบุญก็เพื่อประโยชน์สุขในปัจจุบันการทำบุญด้วยใจที่บริสุทธิ์เพื่อให้เกิดผลดีแก่ผู้รับแม้ว่าเราจะไม่ได้หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้นแต่บุญที่เราทำไปนั้นก็จะต้องเป็นไปตามกฎแห่งกรรมเมื่อเราทำกรรมดีเราก็จะต้องได้ดีอย่างเช่นทำให้เกิดลาภมีบริวารมีสถานภาพความเป็นอยู่ที่ดีมีความสุขมีคำชมเชยเป็นต้นซึ่งกรรมดีนั้นจะต้องสนองตอบกลับมาหาเราการทำบุญนั้นใจเราก็อย่าติดอยู่แค่วัตถุทานที่เราได้ทำไปใจของเราจะต้องมองยาวออกไปถึงการสืบทอดพระพุทธศาสนาด้วยเพื่อจะได้ดำรงอยู่และยั่งยืนมั่นคงต่อไป
เวลาทำบุญทุกครั้งถ้าเราทำได้ดังนี้ใจของเราก็จะขยายกว้างออกไปเป็นสิ่งที่ทำให้ใจเราเกิดปิติยินดีว่าได้มีส่วนร่วมในการทำนุบำรุงพระศาสนาและสร้างเสริมประโยชน์สุขแก่มวลมนุษย์แล้วเราเองก็จะเกิดความอิ่มใจสุขใจทำให้เรามีกำลังใจในการต่อสู้กับชีวิตต่อไปครับ 2. เราทำบุญเพื่อประโยชน์สุขที่สูงขึ้นซึ่งเป็นประโยชน์ที่ลึกล้ำที่ยิ่งกว่าเราจะมองเห็นกันเฉพาะหน้าเพื่อเสริมสร้างและยกระดับจิตใจของเราให้สูงขึ้นไปอีกเพื่อให้เรามีจิตใจที่ละเอียดและประณีตมากขึ้นอันเป็นจุดหมายขั้นสูงเพื่อเป็นหลักประกันว่าเมื่อเราได้ละจากโลกนี้ไปแล้วและเพื่อคลายความยึดติดผูกพันในวัตถุไม่ตีค่าผลประโยชน์สูงเกินไปจนต้องไปไขว่คว้าอันนำมาซึ่งเหตุของการกระทำความชั่วร้ายและบุญที่เราได้ทำไปนั้นก็จะส่งผลในภพชาติต่อไปที่เรียกกันว่าทำบุญเอาไว้เพื่อไปเป็นเสบียงบุญในภพชาติต่อไปครับ 3. เราทำบุญเพื่อประโยชน์อย่างยิ่งคือประโยชน์ที่เป็นสาระแท้จริงของชีวิตอันเป็นจุดหมายสูงสุดหรือที่หมายขั้นสุดท้ายคือไปสู่นิพพานนั่นเองซึ่งได้แก่การรู้แจ้งในสภาวะสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริงรู้เท่าทันเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดไม่ตกเป็นทาสของโลกและชีวิตซึ่งจะทำให้เรามีจิตใจที่เป็นอิสระโปร่งโล่งและผ่องใสไม่ถูกบีบคั้นด้วยความยึดติดถือมั่นหวาดหวั่นของตัวเราเองและปราศจากกิเลสที่จะทำให้เศร้าหมองขุ่นมัวจะอยู่อย่างไร้ทุกข์ประจักษ์แจ้งความสุขที่สะอาดบริสุทธิ์อย่างสิ้นเชิงอันประกอบไปด้วยความสงบเยือกเย็นความสว่างไสวเบิกบานโดยสมบูรณ์ครับการทำบุญทั้ง3ข้อที่ได้กล่าวมานั้นก็คือจุดมุ่งหมายในการทำบุญที่แท้จริงของเราและในการทำบุญที่เรากระทำด้วยความไม่บริสุทธิ์หรือมีบาปเจือปนก็จะยิ่งทำให้ผลของบุญที่เราได้ทำไปนั้นบุญก็ยิ่งน้อยลงไปหรืออาจจะไม่ได้บุญเลยก็ได้หลวงพ่อพุทธทาสท่านได้เปรียบวิธีการทำบุญและผลของบุญที่เหมือนกับบุคคล3ประเภทไว้ดังนี้ 1. บุคคลที่ทำบุญเหมือนกับเอาน้ำโคลนมาอาบบุคคลประเภทนี้ก็คือคนที่ทำบุญด้วยการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเช่นเบียดเบียนสัตว์ฆ่าสัตว์ฆ่าควายฆ่าเป็ดฆ่าไก่ฆ่าวัวแล้วเอาเนื้อสัตว์เหล่านั้นมาจัดงานบุญงานเลี้ยงอย่างสนุกสนานรวมทั้งมีเลี้ยงสุรายาเมากันด้วยจนบางครั้งเกิดการทะเลาะวิวาทและทำร้ายกันสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นการทำบุญด้วยการทำบาปก็เหมือนกับที่เราเอาน้ำโคลนมาชำระตัวหรือมาล้างตัวซึ่ง
มันจะไม่มีวันที่จะสะอาดไปได้แถมยังได้บุญน้อยหรือบางทีอาจจะไม่ได้บุญเลยและยังไม่ส่งผลอะไรกับชีวิตเพราะสิ่งที่ทำนั้นก็มีแต่กรรมที่ไม่ดีทั้งนั้นครับ2. บุคคลที่ทำบุญเหมือนเอาน้ำเจือด้วยแป้งหอมมาอาบบุคคลประเภทนี้ก็คือคนที่ทำบุญด้วยความหลงและความไม่รู้เป็นผู้ที่ยึดมั่นถือมั่นในบุญเป็นอย่างมากเรียกว่าเมาสวรรค์หรือเมาวิมานซึ่งเป็นการทำบุญด้วยกิเลสหรือความยึดติดอย่างรุนแรงพอทำบุญไปแล้วก็หวังผลประโยชน์ว่าจะต้องเป็นเช่นนั้นให้เกิดผลเช่นนี้เป็นต้นซึ่งก็เหมือนเราเอาน้ำที่เป็นเครื่องหอมมาอาบชำระร่างกายมันก็จะไม่มีวันที่ร่างกายของเราจะสะอาดได้และผลบุญที่ได้นั้นก็จะน้อยลงไปเพราะว่ามีกิเลสมาตัดทอนครับ 3. บุคคลที่ทำบุญเหมือนกับเอาน้ำสะอาดมาอาบบุคคลประเภทนี้ก็คือคนที่ทำบุญด้วยใจที่สงบร่มเย็นไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งนั้นเป็นตัวเราหรือของเราเขาทำบุญเพราะเป็นหนทางแห่งความดีคิดช่วยเหลือผู้อื่นด้วยการมีพรหมวิหารสี่เป็นหลักอันมีความเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาคนที่ทำบุญเช่นนี้ก็เหมือนกับคนที่เอาน้ำสะอาดบริสุทธิ์มาอาบหรือชำระร่างกายตัวเขาเองก็ย่อมจะสะอาดมีความสุขกายสบายใจและก็ได้บุญกุศลเต็มกำลังครับเมื่อเราได้รู้แล้วว่าการทำบุญด้วยน้ำอะไรถึงจะทำให้ร่างกายและจิตใจของเรานั้นสะอาดได้ผลของการให้ทานนั้นเป็นปัจจัยให้เราได้ลาภสักการะผลของการรักษาศีลก็ทำให้เราเกิดความสุขหลายๆประการและผลของการเจริญภาวนาก็เป็นเหตุให้เกิดปัญญาและมีความฉลาดในการใช้ชีวิตขอให้ทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้สร้างบุญสร้างบารมีให้ถูกต้องเพื่อให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองตลอดไปครับขออนุโมทนาบุญและกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ให้คติธรรมและข้อคิดสอนใจในการดำเนินชีวิตและขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้และรับชมคลิปนี้สาธุครับ